อะไรเหรออีกแค่นิดเดียวเหรอก็ว่ายน้ำมาสิอีกนิดเดียวนี่ก็จะว่ายได้แล้วอ่ะเหนื่อยแล้วหน้าร้อนก็ไปซะแล้วไม่ได้ซ้อมน่าจะได้เป็นบ้าเลยเจ็บใจนักเจียวถ้าอย่างนั้นเราก็ลองฝึกดิสิเครื่องสร้างทะเลสำเร็จรูปอะไรเหรอนะนี่แค่นี้ก็คงจะพอแล้วล่ะโดราเอมอนนี่มันเครื่องอะไรกันเหรอฮะเอาละสวมนี่สิแล้วก็จะรู้เองนะว้าวเหมือนกับทะเลเลยน้ำหายไปไหนอะคนที่สวมหน้ากากเท่านั้นที่จะได้เห็นน้ำได้ไงเล่าดีจังเลยนะเครื่องเนี้ยดีละจะไปไหนเหรอเถอะเอาห่วงยางมาใส่อีกแล้วนะก็เพราะว่าแบบนี้สิถึงว่ายน้ำไม่ได้สักทีสิโนบิตะก็ไม่มีห่วงยางแล้วมันเกิดความไม่มั่นใจโถ่ทำแบบนี้มันก็ว่ายไม่เป็นสักทีแล้วนะไม่ไหวเลยจริงๆด้วยรู้แล้วเอาเริ่มได้นี่มาเถอะแค่ถอดแว่นออกมันก็สิ้นเรื่องเท่านั้นนะเกือบตายซะแล้วเฮ้ยนี่ถามจริงนะนายน่ะพอว่ายเป็นจริงเหรอฮะก็ตัวเองคิดว่าพอว่ายเป็นแล้วเชียวนาช่วยไม่ได้นะเอาละแค่พอว่ายได้เท่านั้นนะเอาละคราวนี้ละเถอะทำเป็นยิ้มใช่ละโถอันนี้แน่สนุกนี่แน่โดเรมอนเอาเลยนี่นายทำอะไรเหรอดูอย่างเงี้ยนะนายดูตลกจังเลยโนบิตะโดเรมอนก็ใส่แว่นตาก็สิเอาเหรอเอาละนี่นะตาฉันเลยนะใส่แว่นตาแล้วจ้าโนบิตะนี่มาดิเอาละแน่เอาเลยโนบิตะมานี่สิลองดูข้างนอกนี่สิมาดูเร็วเครื่องนี้นะใช้ได้ทั่วไปเลยข้างนอกก็เลยมีน้ำเต็มเหมือนอยู่ในห้องเลยล่ะเหมือนกับน้ำท่วมบ้านเลยนะแบบเนี้ยเอาละลองออกไปว่ายกันดูไหมล่ะฮะเอาสิดีเหมือนกันนะก็ดีอุ้ยน้องนางแอนออกมาจากน้ำด้วยเหมือนปลาอินทรีเลยล่ะถ้าอย่างนั้นเราลองดูใต้ทะเลดีกว่าเอาละนะคงน่าสนุกดีแฮะว้ายเล่นเบสบอลใต้น้ำด้วยคราวนี้ก็มีคนส่งสบัดใต้น้ำด้วยแฮะว้าคือนั่นสวัสดีครับจะอวัดดีสลายเลยนี่โนบิตะอย่าพูดเรื่องจริงสิจริงสนุกดีเป็นไงโนบิตะร่าเริงจังเลยนะสนุกมากเลยใช่ไหมเล่านี่โดเรมอนย่างดิเห็นไหมใจแอนกับซินโดเดินอยู่ด้วยกันเนี่ยใจแอนก็คือฉลามแล้วซินโดก็คือตัวที่ชอบอยู่ติดกับฉลามฉลามใช่ไหมน่ากลัวว่ายน้ำอยู่บนท้องฟ้าเหรอดูดิโดเรมอนเอาอะไรออกมาทำอะไรหาอะไรบายดีละเป็นแบบนี้ต้องแย่งมาให้ได้เลยนิสัยเราอยู่แล้วไปหยุดเดี๋ยวนี้ฉันสั่งให้หยุดเดี๋ยวนี้ได้ยินไหมหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดนะว่าไงวะหยุดเดี๋ยวนี้ว่าไงพอหยุดเดี๋ยวนี้นะว่าไงออกมาแล้วไงหยุดนะไอ้ลำบากวะเนี่ยชิซุกะ
นี่เหมือนเจ้าหญิงใต้น้ำเลย ใช่น่ารักจังเลยนะ งั้นฉันก็จะเป็นอุราชิมะทาโร่ซะเลยทาโร่ เอาด้วย สวัสดีชิซุกะ สวัสดีชิซุกะ โนบิตะกับโดเรมอนเรื่องก็เป็นแบบนี้แล้วนะเฮ้ยน่าสนุกจังเลยนะจะให้ยืมกันแล้วกันนะไปไหว้กับโนบิตะเข้ากันแล้วกันชิซุกะเข้าใจมากนะโดเรมอนเฮ้ยอยู่ใต้น้ำจริงๆด้วยนี่นี่ชิซุกะไปทางโน้นนะเป็นผิวน้ำไปกันดีกว่านะดีจังเลยเฮ้ยเหมือนทะเลเลยนะใช่ไหมล่ะดีจังเลยนะแบบเนี้ยนี่งั้นใครไปถึงตรงนู้นก่อนชนะแล้วกันนะเราไหว้แข่งกันนะเอาไหมล่ะชิซุกะไปละรอด้วยสิโนบิตะฉันไม่ยอมแพ้เด็ดขาดตามมานอนลอยบนน้ำนี่ดีจังเลยนะใช่อยากอยู่อย่างนี้นานๆจังเลยเนาะไหนนั่งไงอยู่นั่งไงเจอแล้วหนอคราวนี้ละดีละสวยออกปีนขึ้นบนหลังคาบ้านหลังนี้ดีกว่านะอ้าวปล่อยให้เราถือรออยู่คนเดียวบ้าจริงๆเลยขอโทษนะครับขอยืมราคาบ้านหน่อยนะครับไปขึ้นไปเลยไปเหรอฉันขึ้นก่อนก็ได้มาไปเลยเดี๋ยวชวับแบบคาวบอยวับจับได้แล้วโอ้เล่นอะไรอยู่เล่ามาดึงเข้ามาซิแหมถ้าเป็นครับพี่ดึงช่วยด้วยเอาละดึงสาวมาเราเนี่ยโนบิตะยืมหน่อยนะเอาแล้วนะฉันจะยืมก่อนแล้วนะเข้าใจไหมมีปัญหาไหมไม่มีดีนี่ไม่ดีเลยนะแต่แค่ยืมเท่านั้นเองมีปัญหาเหรอชิซุกะแหมนี่ว้าวโอ้โหดีเป็นบ้าเลยนะแลสนุกไปแล้วคราวนี้ไปละอาจารย์จับว้าวรอด้วยนี่รีบเอามาคืนนะอุ้ยเราตรงตัวที่2 คนที่ก่อกวนไปถึงไหนกันนะเบื่อจังเลยอาชับแถวเนี้ยเป็นสวนสาธารณะใช่ป่ะใช่แล้วใช่ไหมชุบนี่สุนิออเรากินไอติมใต้น้ำกันดีกว่าวะดีเลยล่ะของชอบแวบไปเลยเสร็จแล้วใช่ฮะเอาคืนมานะเอาไอติมของผมคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอาคืนมาไงทำอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะอร่อยชุ่มฉ่ำโดเรมอนเป็นไงแล้วเป็นตาแล้วว่าไงโดนแจ๊บแล้วเสร็จโดนแย่งออกไปแล้วก็เล่นสนุกแล้วกันคนอื่นเขายืมเล่นบ้างเป็นไรกันเล่าจะสาวว่ายน้ำอยู่เชียวนะโดเรมอนก่อนร้องนะนี่หยิบออกมาได้เปล่าอีกอันนึงนะก่อนร้องนะได้โปรดเถอะนะโอ้ยใจแอนกับเซเดโอสบาย
บอกไปทีนะที่ตกลงไปในสระน้ำ พว อ่ะ กเขาว่ายน้ำได้นี่นะ ก็คงตกใจก็เลยลืมละมั้งว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นอ่ะ ชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อนจริง ๆ เลยนะพวกเนี้ย เอ๊ะนี่โนบิตะนายพูดอย่างเงี้ยใช้ได้เหรอพูดอย่างนี้ไม่ดีนะ โอ้ยเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี